โซเชียลแคมป์สิเลย สวัสดีเพื่อนๆชาวบ้านจะไปไหนต่อคะ จะไปดูเสือคง จะอีโก้อีกตัวหนึ่งอีโก้จะไปขับรถกันนะคะ เราจะมาดูการขับรถกันนะคะ สวย อันนี้นะคะเป็นสิงโตนะคะเป็นไงบ้างคะสิกับสิงโตของเราสิงโตนี้ดีมากนะคะจะไปดูสิงโตกันอุ้ย อีหนูฟันคือหักใช่ไหมคะ หรือว่าฟันเป็นแบบนั้น อ๋อนี่เขาแก่แล้ว อ๋อ ฟันหักโอ้เขี้ยวไม่มีแล้วมันมาบ้านเรา โอ้ชอบเท้ามันนั่นโอ้ my god น่ากลัวแทนลูกหมีเขาอุตส่าห์มา มือน่ากลัวหน้าก็อยู่นี่นะ ไปโอเอวี่ไป เอา อู้เหลาเล็บมันเหลาเล็บมันแม่ว่างซะเลย เอาจะสงสัยมีอารมณ์ มันเหลาเล็บเปล่า ทำไม วิดีโอ อ้าว วิดีโอมาทำอะไรตอนนี้ดูอะไร มาดูเสือขาวค่ะ ดูเสือขาว อันนั้นเสือขาวค่ะกรีนเสื้อขาว ผ่านฉันจะไปอัดคลิป จะเอาลงไหนจ๊ะ สวย ฉันจะไปตัดต่อวิดีโอตัวจะทำบล็อก ให้พ่อใหญ่ให้ อ๋อ เขา วันนี้ก็แต่งหน้าแบบ everyday เอวี่ ทำไมไม่ถ่ายรูปวะ บอกว่าถ่ายรูปหน่อย ไม่ดุกไม่ดิก เอาใหม่เอาใหม่ ไปดูกล้วยไหมนะ ไม่จะถามทำไมเนี่ยกล้วยไหมเสือตัวนี้ไม่ใช่ของสวนสัตว์นี้นะ ทำไมอ่ะ เสือเขา แฮ่ ชื่อวาเลนไทน์ครับ อุ้ยแสดงว่าเกิดวันวาเลนไทน์แน่เลย ใช่ครับ อืมมันเรียนไทย เคยมีลูกหรือยังคะตัวนี้ ไอ้แบบนี้กูเอาวะนก แม้กระทั่งเสือนะคะเขายัง มีตัวเดียวเหร ไม่ อ ใช่ คะ เสือนะนี่นก นี่นก นก มีพญาแร ล้วน งค่ะ พญาแรงอ๋อพวกเด็กเผือกอะไรอย่างนี้นี่ใส่ไม่ดีเลยอ่ะ ใส่ไม่ดีว่ะเสือตัวนี้นิสัยไม่ดี ทำไม เป็นชอบเผือกถามม้าลายไงได้แล้วพอ อุ้ยเบส ถาม เบส ม้าลาย กลัว นกโคนเป็นแบบ มันเหมือนกินคอไก่เอาทำไมมันเดินอย่างนั้นอ่ะ ตัวเมียไม่ใช่เหรอ ตัวผู้ ถ้าเป็นตัวนี้ไม่มี ได้ไงมันมีแบบเอ้ยทำไม ยั มัน งไม่ ไม่ โต โต หรือเปล่า